ทะเลสาบที่ใสกระจ่างจนมองเห็นก้นบึ้งของทะเลสาบอาจจะดูเหมือนภาพอุดมคติของธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบแต่ทราบไหมครับว่าในอดีตนั้นความใสสะอาดกลับเป็นสัญญาณอันตรายที่เกิดจากมลพิษทางอากาศปัจจุบันทะเลสาบนับพันแห่งทั่วโลกกำลังเปลี่ยนสีจนสีเข้มขึ้นคล้ายกับน้ำชาภายใต้สีน้ำตาลที่ดูเหมือนกับความเน่าเสียซ่อนความย้อนแย้งของการฟื้นคืนชีพระบบนิเวศนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุณหภูมิใต้น้ำอย่างรุนแรงมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาชีวิตรอดที่ผลักดันให้นักล่าหน้าเก่าต้องสูญพันธุ์และเปิดทางให้กับนักล่าสายพันธุ์ใหม่ก้าวขึ้นมาคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความลับภายใต้น้ำขุ่นสีน้ำตาลว่าปรากฏการณ์นี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างครับความใสสะอาดของแหล่งน้ำจืดในอเมริกาเหนือและยุโรปเหนือในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาคือผลพวงของยุคอุตสาหกรรมหนักในช่วงทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 โรงงานอุตสาหกรรมได้ปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์มหาศาลขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก่อให้เกิดฝนกรดสะสมในดินและแหล่งน้ำจืดความเป็นกรดที่สูงจัดได้แปรสภาพโครงสร้างดินทำให้คาร์บอนอินทรีย์ไม่สามารถละลายน้ำได้แหล่งน้ำธรรมชาติในยุคที่มีฝนกรดในอดีตนั้นจึงดูใสสะอาดเพราะปราศจากสารอินทรีย์และแพลงก์ตอนพืชซึ่งทะเลสาบที่ใสกระจ่างในยุคนั้นแท้จริงแล้วคือระบบนิเวศที่ตายแล้วเมื่อมีการบังคับใช้นโยบายควบคุมมลพิษทางอากาศที่เข้มงวดอย่างกฎหมายอากาศสะอาดปริมาณการตกสะสมของกรดกัมมันถันจึงลดลงอย่างต่อเนื่องค่าความเป็นกรดด่างในแหล่งน้ำปรับตัวสูงขึ้นเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อความเป็นกรดลดลงสารอินทรีย์ที่เคยถูกแช่แข็งอยู่ในชั้นดินก็เริ่มแตกตัวและละลายน้ำได้ดีขึ้นเกิดการชะล้างคาร์บอนอินทรีย์ละลายน้ำไหลลงสู่ทะเลสาบในปริมาณมหาศาลปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่าปรากฏการณ์น้ำสีชาซึ่งเป็นสัญญาณว่าธรรมชาติต้นน้ำกำลังฟื้นตัวกลับสู่สภาวะก่อนยุคอุตสาหกรรมสีน้ำตาลเข้มของทะเลสาบเป็นผลลัพธ์ของปฏิกิริยาทางเคมีที่ซับซ้อนระหว่างคาร์บอนอินทรีย์ละลายน้ำและธาตุเหล็กในก้นทะเลสาบที่ปราศจากออกซิเจนเหล็กจะอยู่ในรูปแบบของเฟอรัสไอออนซึ่งละลายน้ำได้ดีเมื่อน้ำเกิดการหมุนเวียนในฤดูใบไม้ร่วงเหล็กเหล่านี้จะถูกพัดขึ้นมาเจอออกซิเจนและเปลี่ยนรูปเป็นเฟอริกไอออนในแหล่งน้ำที่เต็มไปด้วยสารอินทรีย์ละลายน้ำโมเลกุลของสารอินทรีย์จะทำหน้าที่เป็นสารคีเลตตามธรรมชาติเข้าจับตัวกับเฟอริกไอออนสร้างโครงสร้างคอนลอยด์ที่มีความเสถียรสูงทำให้ธาตุเหล็กแขวนลอยอยู่ในมวลน้ำได้สารประกอบเชิงซ้อนนี้สามารถดูดกลืนแสงในช่วงคลื่นสีน้ำเงินสีเขียวและรังสีอัลตราไวโอเลตได้ดีเยี่ยมส่งผลให้น้ำมีสีน้ำตาลอมแดงคล้ายชาอย่างเด่นชัดปฏิกิริยานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเท่ากันในทุกแหล่งน้ำธรรมชาติมีกลไกคัดกรองตนเองผ่านระยะเวลากักเก็บน้ำหากทะเลสาบใดมีกระแสน้ำไหลเวียนช้าและกักเก็บน้ำไว้ได้นานกว่า 1.5 ปีจะสามารถต้านทานปรากฏการณ์น้ำสีชาได้เวลาที่เนิ่นนานเปิดโอกาสให้แสงแดดสาดส่องลงมากระตุ้นปฏิกิริยาโฟโตเฟนตันซึ่งเป็นกระบวนการทางเคมีแสงที่เข้าย่อยสลายสายคาร์บอนขนาดใหญ่ให้กลายเป็นสารอินทรีย์ขนาดเล็กที่ไม่มีสีพร้อมกับปล่อยให้ธาตุเหล็กค่อยๆตกตะกอนลงสู่พื้นก้นทะเลสาบสิ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์น้ำสีชาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่สูงขึ้นได้ยืดอายุฤดูเพาะปลูกทำให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตและสะสมคาร์บอนในดินมากขึ้นรูปแบบของพายุฝนที่ตกหนักและรุนแรงขึ้นในระยะเวลาสั้นๆได้ชะล้างคาร์บอนอินทรีย์จากหน้าดินลงสู่ระบบน้ำจืดตอนล่างอย่างรวดเร็วการจัดการที่ดินก็มีส่วนสำคัญข้อมูลในประเทศสวีเดนพบว่าการปลูกป่าสนเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะต้นสปรูซเพิ่มขึ้นถึง200%นับตั้งแต่ปีค.ศ. 1928การปลูกป่านี้สร้างชั้นดินอินทรีย์ที่หนาแน่นและเต็มไปด้วยสารแทนนินเมื่อรวมการฟื้นตัวจากกรดภาวะโลกรวนและการทำป่าไม้เชิงอุตสาหกรรมเข้าด้วยกันจึงเกิดเป็นปรากฏการณ์ซูเปอร์รีคัฟเวอรี่ดันให้ปริมาณสารอินทรีย์ในน้ำพุ่งทะลุเกินระดับมาตรฐานของยุคก่อนอุตสาหกรรมม่านสีน้ำตาลส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอุณหภูมิใต้น้ำโดยปกติทะเลสาบจะมีการแบ่งชั้นน้ำตามอุณหภูมิในช่วงฤดูร้อนประกอบด้วยชั้นน้ำอุ่นผิวดินที่เรียกว่าเอพิลิมเนียนชั้นเปลี่ยนผ่านอุณหภูมิเทอร์โมไคล
และชั้นน้ำเย็นก้นทะเลสาบไฮโปลิมเนียนในสภาวะน้ำสีชาโมเลกุลคาร์บอนจะทำหน้าที่เสมือนฉนวนทึบแสงดูดซับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้เฉพาะบริเวณผิวน้ำทำให้อุณหภูมิผิวน้ำร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วขณะที่แสงแดดทะลุลงไปไม่ถึงก้นทะเลสาบทำให้น้ำชั้นล่างเย็นจัดและมืดสนิทความต่างของอุณหภูมิที่รุนแรงนี้สร้างกำแพงกั้นไม่ให้มวลน้ำผสมกันเมื่อตะกอนอินทรีย์ที่ไหลลงมากลายเป็นอาหารของแบคทีเรียจะเผาผลาญออกซิเจนในน้ำลึกอย่างรวดเร็วจนก้นทะเลสาบกลายเป็นพื้นที่ไร้ออกซิเจนสภาพการนี้นำไปสู่สภาวะบีบคั้นทางอุณหภูมิและออกซิเจนปลาเขตหนาวถูกบีบให้เลือกระหว่างการว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำที่ร้อนหรือดำดิ่งลงสู่ก้นทะเลสาบที่ไร้อากาศหายใจนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการตายทั้งฝูงงานวิจัยในปีค.ศ. 2025 เปิดเผยว่าการที่ปลาในแหล่งน้ำสีชามีอัตราการเจริญเติบโตช้าลงและมีขนาดตัวเล็กลงเกิดจากการล่มสลายของฐานรากอาหารเมื่อแสงแดดส่องไม่ถึงระบบนิเวศก้นทะเลสาบก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แพลงก์ตอนพืชและสัตว์หน้าดินจึงลดจำนวนลงปริมาณอาหารรวมในระบบลดลงทำให้ปลาอยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหารทางอ้อมข้อมูลชุมชนปลาในทะเลสาบกว่า300แห่งพบว่าโครงสร้างสันฐานวิทยาของปลาในลุ่มน้ำสีชาเปลี่ยนไปอย่างมากฝูงปลาเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะถูกครอบครองโดยสายพันธุ์ปลาที่มีสัดส่วนดวงตาขนาดใหญ่เพราะการมีดวงตาที่ใหญ่ขึ้นจะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บแสงและเพิ่มความคมชัดในการมองเห็นใต้น้ำสีน้ำตาลนี่คือการตอบสนองทางวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดกลุ่มนักล่าที่พึ่งพาสายตาเป็นหลักเช่นเลคทราท์บลูทราท์และปลาเบสปากใหญ่กำลังเผชิญวิกฤตระยะการมองเห็นที่สั้นลงทำให้อัตราการล่าเหยื่อสำเร็จลดต่ำลงนำไปสู่การลดทอนประชากรขณะที่ปลานักล่าบางชนิดที่มีวิวัฒนาการระบบประสาทสัมผัสแบบพิเศษก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าแห่งน่านน้ำชนิดใหม่เช่นวอลอายปลาที่มีดวงตาขนาดใหญ่และมีโครงสร้างเนื้อเยื่อสะท้อนแสงทาเปตัมลูซิดัมอยู่บริเวณหลังจอเรตินาเนื้อเยื่อนี้ทำหน้าที่เหมือนกระจกเงาขยายแสงช่วยให้มองเห็นและประมวลผลในสภาวะมืดมัวได้ดีปลาวอลอายจึงสามารถซุ่มโจมตีเหยื่อได้อย่างง่ายดายโดยเนื้อเยื่อชนิดนี้เป็นโครงสร้างทางชีววิทยาแบบเดียวกับที่พบในดวงตาของแมวและสัตว์หากินกลางคืนซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บแสงในสภาวะที่มืดมิดได้อย่างมหาศาลนอกจากนี้ Northern Pike และ Pike Perch ที่มีระบบเส้นข้างลำตัวสามารถสัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนคลื่นความถี่และความเปลี่ยนแปลงของแรงดันน้ำรอบตัวเพื่อจับตำแหน่งเหยื่อได้อย่างแม่นยำในม่านน้ำสีชาปลาโรสซึ่งปกติมันจะว่ายน้ำได้เร็วปรากฏว่ามันสูญเสียความสามารถในการมองเห็นศัตรูและประสิทธิภาพในการระวังภัยตกเป็นเป้าหมายหลักที่ถูกโจมตีได้อย่างง่ายดายการพลิกกลับขั้วอำนาจในโลกใต้น้ำทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของโลกแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถจัดระเบียบสายใยอาหารใต้น้ำได้ใหม่ทั้งหมดทัศนวิสัยใต้น้ำที่ลดลงทำให้นักตกปลาเพื่อการกีฬาต้องเปลี่ยนกลยุทธ์จากการใช้สีสันสวยงามสะดุดตามาเป็นการเล่นกับประสาทสัมผัสที่ตอบสนองต่อน้ำสีชามากขึ้นโดยมีการใช้เหยื่อประดิษฐ์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทางน้ำรุนแรงเช่นแครงเบสหรือสปินเนอร์เบสที่มีลูกปืนเหล็กส่งเสียงคลิกอยู่ภายในคลื่นความถี่ที่ถูกส่งผ่านมวลน้ำสีชาจะไปกระตุ้นระบบเส้นข้างลำตัวของปลาไพร์และวอลอายให้พุ่งเข้าจู่โจมและเหยื่อที่มีสีสะท้อนแสงจัดจ้านอย่างสีชัสรูทหรือสีเขียวตองอ่อนก็มีความสามารถในการสะท้อนรังสีอัลตราไวโอเลตได้ดีทำให้ส่องสว่างทะลุม่านน้ำสีชาและกระตุ้นการโจมตีขณะที่เหยื่อสีมืดสนิทอย่างสีดำหรือสีจูนบัคก็กลับได้ผลยอดเยี่ยมเช่นกันเมื่อปลาล่าเหยื่อมองช้อนขึ้นมาจากระดับน้ำลึกเหยื่อสีทึบจะสร้างเงาร่างที่คมชัดตัดกับแสงสว่างรำไรเหนือผิวน้ำช่วยให้ล่อให้ปลาเข้ามาติดกับดักได้ง่ายขึ้นปรากฏการณ์น้ำสีชายังส่งผลกระทบต่อระบบท่อส่งน้ำเข้าสู่ชีวิตประจำวันโดยตรงเมื่อปริมาณคาร์บอนอินทรีย์ที่ละลายอยู่ในน้ำมีปริมาณมหาศาลปะทะกับสารคลอรีนที่ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคตามปกติในระบบประปาจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่สร้างสารก่อมะเร็งพลอยได้จากการฆ่าเชื้อ
สารเหล่านี้เช่นสารไตรฮาโลมีเทนและกรดฮาโลอะซิติกทำให้ได้มาซึ่งน้ำประปาที่ใสสะอาดและปลอดภัยกลับมีต้นทุนที่ซ่อนอยู่ด้วยเพราะต้องมีการใช้เทคโนโลยีการบำบัดน้ำที่ซับซ้อนและมีราคาสูงขึ้นปัจจุบันองค์การอนามัยโลกและหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมระดับสากลได้กำหนดมาตรฐานของสารไตรฮาโลมีเทนในน้ำดื่มไว้อย่างเข้มงวดเพื่อควบคุมความเสี่ยงด้านสุขภาพในระยะยาวจะเห็นได้ว่าธรรมชาติไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่มันดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของการปรับตัวและการดำรงอยู่ภายใต้สภาวะโลกในยุคปัจจุบันการหมั่นสังเกตและตรวจสอบเป็นเรื่องจำเป็นที่มนุษย์ต้องคอยจับตามองเพราะความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่เรามองเห็นอาจหมายถึงกำลังมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากที่เรามองไม่เห็นด้วยนั่นเองครับผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ